ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Fact Friday with ฟ้ารายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจแต่รู้ไว้ก็ดีสำหรับวันนี้เรามีสปอนเซอร์นมออร์แกนิกวาเล่นมแท้ 100% จากเต้าอุ้มๆของแม่วัวที่เลี้ยงในไร่อันเขียวกระจีส่งตรงจากสหรัฐอเมริกาซื้อ1กล่องเนี่ยได้นมทั้งหมด3รสด้วยกันรสแรกเนี่ยจะเป็นรสโฮลมิลค์รสที่2ก็จะเป็นแบบ low fat เนาะแล้วก็รสที่3สีน้ำตาลจะเป็นรสช็อกโกแลตแบบไขมันต่ำก็คือสำหรับใครที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่เบื่อนมรสเก่าๆอะเนาะก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้ที่ Shopee นะคะ Search Organic Valley เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้ข้างล่างนะแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะมากเลยก็เข้าไปดูกันได้ค่ะขอบคุณ Organic Valley ค่ะมาเข้าสู่เรื่องของเรากันดีกว่าเรื่องในวันนี้นะคะมีคน request ให้พูดแล้วก็พอนี้ได้ไปอ่านได้ไปศึกษาเนี่ยก็รู้เลยว่าคดีนี้เนี่ยเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งสำหรับคำที่ว่าครอบครัวไม่ใช่เซฟโซนสำหรับทุกคนในเดือนมกราคมปี 2018 มีสายโทรแจ้งร้องเรียนเข้าไปยัง 911 เกี่ยวกับคดีกักขังหน่วงเหนี่ยวและทำร้ายร่างกายเด็ก 13 คน โดยที่ผู้กระทำผิดนั้นก็คือเดวิดและลูอิสเทอร์พินผู้เป็นบิดามารดาของเด็กทั้ง 13 คนนั้นนั่นเองเด็กๆถูกทรมานอย่างไร และใครเป็นผู้โทรแจ้งตำรวจ ไปฟังกันเลยค่ะมาดูประวัติของคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือเดวิดแล้วก็ลูอิสเทอร์พินกันก่อนดีกว่าลูอิสผู้เป็นเมียเนี่ยนางมีน้องสาวอยู่อีกคนหนึ่งซึ่งในอดีตทั้งคู่มีประวัติได้รับความรุนแรงในครอบครัวรุนแรงถึงกระทั่งว่าแม่ของพวกเธอเคยขายพวกเธอให้กับเหล่าเศรษฐีเท่าหัวงูเพื่อแลกกับเงินเล็กๆน้อยๆมาใช้จ่ายในครอบครัวส่วนลูอิสและน้องสาวก็จะถูกเศรษฐีเท่าหัวงูเหล่านั้นน่ะทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจอยู่เสมอๆทำร้ายแบบไหนก็รู้กันเนาะน้องสาวของลูอิสได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในทีวีรายการหนึ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอเล่าให้ฟังว่าเศรษฐีโรคจิตเหล่านั้นนะก็จะยัดเงินเข้ามาในมือของพวกเธอก่อนที่จะข่มขืนพวกเธอแล้วก็กระซิบข้างๆหูว่าให้เงียบๆนะอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็น่าเศร้าที่นั่นคือสภาพแวดล้อมที่ทั้งคู่เติบโตขึ้นมาน้องสาวของลูอิสบอกว่าและนั่นเองก็คงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูอิสมีพฤติกรรมที่แปลกไปไม่ว่าจะเป็นลุกขึ้นมาทำพิธีมนตราแบบแม่มดติดการพนันคลั่งไคล้การเลี้ยงงูติดเหล้าแล้วก็ติดยาในที่สุดมาดูฝั่งเดวิดผู้เป็นสามีกันบ้างเดวิดเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่มีอันจะกินมีงานที่มั่นคงแล้วก็อาศัยอยู่กับครอบครัวในรัฐเวสต์เวอร์จิเนียในสหรัฐอเมริกาในวัยใสเนี่ยเดวิดเป็นทั้งประธานคลับไบเบิลคลับหมากรุกคลับวิทยาศาสตร์คลับนักร้องประสานเสียงคือเรียกได้ว่าเป็นตัวพ่อกิจกรรมนะส่วนเพื่อนสนิทของเดวิดเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเดวิดจริงๆแล้วเป็นคนโน้ตแล้วก็เป็นคนติดดินก็คือเอาเป็นว่าดูแล้วไม่มีพิษมีภัยและทีนี้คำถามก็คือทั้งคู่ไปจิจากันตอนไหนเพราะดูแล้วสังคมของทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคำตอบก็คือโรงเรียนทั้งคู่เนี่ยอยู่โรงเรียนเดียวกันและถึงแม้ว่าเดวิดจะแก่กว่าลูอิสถึง8 ปีก็ตามก็คือพรหมลิขิตในดอกพอเจอกันปุ๊บทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกันปั๊บรักขนาดที่ว่าหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามกันไปอยู่ที่รัฐเท็กซัสซึ่งตอนนั้นเดวิดอายุได้24 ปีและลูอิสอายุได้16 ปีพรากผู้เยาว์แต่ทั้งคู่ก็หนีไปได้ไม่นานเพราะว่าทางครอบครัวของเดวิดได้แจ้งตำรวจให้ช่วยตามตัวเด็กทั้ง2 คนกลับมาแล้วก็อ้างว่าจะให้กลับมาทำพิธีแต่งงานที่ถูกต้องซึ่งปกติแล้วคนที่มันหนีตามกันไปมันไม่กลับมาหรอกมันทิ้งทุกอย่างแล้วไงแต่อี2 คนนี้กลับมาจ้ะ ทั้งคู่ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ที่ถูกต้องตามหลักศาสนาในปีคศ 1984 ก่อนที่จะย้ายกลับเท็กซัสทันทีเพื่อใช้ชีวิตอยู่แบบสามีภรรยาทั่วไปจนเข้าสู่ปี 2016 ที่พ่อและแม่ของลูอิสเริ่มมีอาการป่วยแบบมารอมมารอป่วยแบบใกล้ตายพวกเขาก็เลยขอให้ลูอิสเนี่ยกลับมาดูใจพวกเขาก่อนตายซึ่งแน่นอนลูอิสไม่มาจนกระทั่งพวกเขาตายไปจริงๆลูอิสก็ไม่มางานศพเลยด้วยซ้ำคือจุดนี้มันแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยพังทลายสุดๆเลยนะซึ่งเป็นกูก็ไม่ไปอีดอกขายกูให้เศรษฐีย่ำยีขนาดนั้นน่ะกูไม่เผาผีเดวิดและลูอิสเนี่ยมีลูกด้วยกันทั้งหมด13 คนว่างมากอีดอกซึ่งข้อมูลของเด็กทั้ง13 คนเนี่ยมีน้อยมากเพราะด้วยความที่ทั้งคู่กักบริเวณเด็กๆให้อยู่แต่ในบ้านไม่ให้ออกไปวิ่งเล่นข้างนอกเหมือนเด็กทั่วๆไปจนเพื่อนบ้านเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเวลาที่พวกเขาแอบเห็นเด็กๆผ่านทางช่องหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆเนี่ยมีผิวที่ซีดขาวตัวผอมตัวเล็กขาดสารอาหารแข็งแกร่งกว่าเด็กทั่วๆไปมาก
ลูอิสและเดวิดเนี่ยกักขังลูกทั้ง13คนไว้กว่า10ปีจนเด็กๆเนี่ยขาดการติดต่อจากโลกภายนอกซึ่งบางคนเนี่ยเกิดมาปุ๊บก็โดนขังอยู่ในบ้านปั๊บก็เลยไม่รู้เลยว่าโลกภายนอกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเด็กๆจะได้กินข้าววันละมื้อแล้วก็อนุญาตให้อาบน้ำได้แค่คนละ1 ครั้งต่อปีห้องน้ำก็ไม่อนุญาตให้ใช้คือถ้าปวดขึ้นมาก็อั้นเอาไว้อั้นไม่ไหวก็เลียราดไปเลยและถ้าเลียราดก็จะโดนทำร้ายโดนทุบตีแล้วก็บังคับให้ทำความสะอาด เด็กๆเนี่ยมักจะถูกล่ามด้วยโซ่ไว้กับพวกขาเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหรือไม่ก็มัดด้วยเชือกเลยแล้วก็ติดเอาไว้กับขาเตียงทำแบบนี้ทำไมก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันและด้วยความที่ลูอิสไปขึ้นทะเบียนเป็น educator ให้กับลูกๆของนางซึ่งแปลว่าเด็กๆทั้ง13คนจะไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนปกติแต่จะเป็นการเรียนการสอนแบบโฮมสคูลโดยแม่ของตัวเองนั่นเลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบตะขิดตะขวงใจหรือรู้สึกสงสัยมากนักว่าทำไมเด็กๆไม่ออกมาเล่นข้างนอกบ้างจนเข้าสู่เดือนมกราคมปี 2018 ที่ลูกสาววัย 17 ปีของลูอิสหาทางกระโดดออกมาจากหน้าต่างเพื่อโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยพี่น้องของเธอ เธอแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าพี่น้องของเธอตื่นมาตอนดึกๆ ร้องไห้ด้วยความทรมานแล้วก็ร้องขอให้ใครสักคนหนีออกไปจากบ้านเพื่อโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยพวกเขาที แน่นอนว่าพอตำรวจได้รับแจ้งเนี่ยก็รีบไปยังที่เกิดเหตุทันทีแล้วก็รวบตัว2 สามีภรรยาพร้อมกับตั้งข้อหาให้ถึง14 กระทงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกายทรมานผู้เยาว์หรืออื่นๆอีกมากมายการตัดสินโทษเริ่มขึ้นในเดือนเมษายนปี 2018 แน่นอนว่าทั้งลูอิสและเดวิดถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตสมควรและในระหว่างการไต่สวนนี้เองที่ทางคณะอัยการเห็นพ้องต้องกันว่าไม่ควรให้เด็กทั้ง13คนมามีส่วนร่วมด้วยเพราะเกรงว่าจะเป็นการเพิ่มความเครียดให้กับเด็กๆถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่เด็กๆเจอมาเนี่ยจะสร้างบาดแผลลึกในใจแล้วก็ไม่มีวันจางหายไปตลอดชีวิตแล้วก็ตามมันก็ไม่ใช่เรื่องของทางการที่จะไปเพิ่มความเครียดให้กับพวกเขาศาลจึงได้แต่งตั้งให้ทนายความแจ็คออสบอร์นเป็นผู้ดูแลเด็กๆแล้วก็เป็นผู้ให้การแทนเด็กๆในศาลแจ็คเล่าว่าเขาทึ่งในกำลังใจของเด็กๆเป็นอย่างมากเด็กๆทุกคนพยายามมองโลกในแง่บวกพยายามมองไปที่อนาคตแล้วก็มีความหวังกับมันร่าเริงแจ่มใสหัวเราะแล้วก็กอดให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเวลาเด็กๆทั้ง13คนตอนนี้ไม่หันกลับไปมองอดีตอันโหดร้ายอีกแล้วพวกเขาพยายามกินเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงพยายามอ่านหนังสือพยายามหาความรู้เพื่อที่จะสอบเข้าโรงเรียนแบบเด็กทั่วๆไปและพวกเด็กๆก็ยังบอกทางการอีกว่าพวกเขาไม่มีความประสงค์ที่จะออกนามออกชื่อกับสื่อใดๆเลยเพราะพวกเขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไร้ข้อกังวลว่าในอนาคตจะไม่มีใครมาตัดสินเขาจากอดีตที่พวกเขาเลือกไม่ได้และต่อจากนี้เป็นต้นไปพวกเขาขอเลือกอนาคตของตัวเองเข้มแข็งมากและนั่นนะคะก็คือคดีที่เริ่มต้นด้วยความเศร้าแล้วก็จบลงด้วยกำลังใจของเด็กๆทั้ง13คนนั่นเองซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอยู่ที่เด็กทั้ง13คนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ในวัยเยาว์เนาะแล้วก็มันอาจจะเป็นบาดแผลในใจเขาไปตลอดชีวิตหรือแม้กระทั่งอาจจะทำให้เกิดเป็น PTSD ขึ้นมาก็ได้แต่ถึงกันนั้นนะเด็กๆก็ยังคงมีกำลังใจที่เข้มแข็งซึ่งมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราเนาะว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะเจอเรื่องที่แย่หรือว่าโคตรเป็นบาดแผลลึกในใจแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจมอยู่กับมันไปตลอดชีวิตซึ่งมันก็แล้วแต่บางคนนะบางคนก็อาจจะลุกขึ้นมาไวหน่อยบางคนก็อาจจะเทคไทม์ใช้เวลามากพอสมควรแต่อย่างน้อยเนี่ยในทุกๆวันก็อยากจะให้พยายามไปทีละนิดทีละหน่อยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็จะหลุดพ้นมันไปได้เหมือนกับเด็กๆทั้ง13คนและนั่นนะคะก็คือเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับคดีความอันโหดร้ายที่เกิดขึ้นในครอบครัวเธอพินมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะหรือมีเรื่องที่อยากจะนำเสนอให้พูดในเอพิโซดหน้าๆก็คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างก็ได้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆ subscribe เพื่อ YouTube แจ้งเตือนในทุกๆการอัปเดตนะคะแล้วมาเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าๆเพราะนี่คือ Fun Fact Friday with ฟ้า